ดีค่ะวันนี้ไกด์น้องหมาอยู่ที่มอหินขาวค่ะมอหินขาวนี้อยู่จังหวัดชัยภูมินะคะจุดเด่นของที่นี่ค่ะคือหิน4-5 แท่งเนี้ยค่ะเป็นไฮไลท์ของที่นี่ถ้าให้เรียกกันเขาเรียกสโตนเฮนจ์เมืองไทยค่ะน้องหมามาได้นะคะนี่อากาศดีค่ะช่วงยามเย็นที่เรามาอีกแล้วไม่เคยอยู่กับที่เลยไม่นั่งอยู่กับที่ไกด์น้องหมาด็อกฮอนแนะนำเลยค่ะเด็กๆมาได้นะคะทางมาก็ไม่ลำบากค่ะแต่ก่อนเป็นทางลูกรังเดี๋ยวนี้เป็นทางลาดยางมาตลอดทางเลยค่ะมาถึงที่เลยบรรยากาศประมาณนี้ค่ะอากาศดีมากช่วงเย็นอยู่ใกล้ๆกันแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีผาหัวหน้าค่ะอีกที่หนึ่งจอดรถก็ประมาณนั้นนะคะเดินมานิดหน่อยเองเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะคะให้กูบ๊ายบายสุขใจค่ะบ๊ายบาย